ครับตัวผมเองเนี่ยเป็นคนดูแลพอร์ตการลงทุนในที่บ้านนะครับและในพอร์ตเรานี่ก็มี real estate พอสมควรเวลาเราซื้อ real estate เข้าพอร์ตเนี่ยเราก็มองระยะยาวสำหรับโครงการนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมรู้จักคุณหนึ่งโสพลมานานพอสมควรนะครับรู้จักตั้งแต่แกเป็นผู้บริหารระดับสูงของแบงก์ชั้นนำแบงก์หนึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจในตัวคุณโสพลคือแกเป็นคนมีวิชั่นนะครับและแกสามารถเทิร์นวิชั่นเนี่ยให้เป็นสิ่งที่แกคาดหวังได้นอกจากนี้เนี่ยผมยังติดตามโครงการ 2-3 โครงการที่คุณโสพลทำมาก่อนหน้านี้นะครับจะเห็นได้เลยว่าแต่ละโครงการเนี่ยแกจะมีแต่ละวิชั่นสำหรับแต่ละโครงการและท้ายสุดเนี่ยก็สามารถทำมันให้ออกมาในรูปแบบของความเป็นจริงได้นะครับผมเชื่อมั่นว่าการลงทุนที่นี่การลงทุนระยะยาวที่ดีนะครับจะได้ทั้งไลฟ์สไตล์ได้ทั้งโลเคชันได้ทั้งคุณภาพนะครับก็ตามปัจจัยที่ผมคาดหวังไว้ทั้งหมด